สวัสดีครับผมมอนนะครับ ผมแบงกี้ครับ และอยู่กับรายการ We Love to Talk ครับ เย่ แอบเก่งๆเหมือนกันนะ เอาเกรงๆเพราะว่าวันนี้เช้ามาก ใช่ เมื่อคืนได้นอนกันบ้างไหมครับ วิ่งผ่านๆเตียง วิ่ง ใช้คำว่า take a nap วิ่งผ่านๆเตียง เช่นกันครับจะบอกว่าวันนี้ดีใจมากวีดีโอของเราได้คุยกับมอสแบงค์ซึ่งเราอะไปดูเส้นทางของมอสแบงค์มาแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมาก กว่าแต่ละคนจะมาแบบเป็นมอสแบงค์ในวันเนี้ยแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ใช่ วันนี้ ครับ ก็เลยอยากจะคุยย้อนไปถึงเส้นทางก่อนจะมาเป็นมอสแบงค์ในวันเนี้ยนิดหนึ่งนะครับ โอ้ยินดีเลยครับ โอเค ได้ครับ เริ่มคำถามแรกเลย ได้เลยฮะ วัยเด็ก ตื่น ของ ต้น มอสแบงค์เป็นยังไงบ้างแต่ละคนเติบโตมายังไงบ้างครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ อืม เกิดที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็เป็นท่ามกลางสวนทุเรียน อืม แล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะทำสวนผลไม้เยอะมาก อืม แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เงาะดัง บ้านผมก็จะปลูกเงาะเยอะอะไรเงี้ย ช่วงหนึ่งก็จะทุเรียนดัง เขาก็จะปลูกทุเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาเรียกว่าช่วยพ่อแม่ทำสวนบ้าง แต่ก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มอยากมาอยู่ในกรุงเทพ ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยที่สอนกวดวิชาอะไรเงี้ยน้อยครับ อืม ผมก็จะเหมือนแบบมีความแตกต่างจากคนที่นั่นเยอะ เพราะว่าเราหน้าเป็นลูกครึ่งด้วย แล้วคนที่นั่นเหมือนแบบไม่มีและอีกอย่างจังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองรอง มันไม่ใช่เมืองที่คนไปเที่ยวแบบพลุกพล่านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีฝรั่งหรือว่าหน้าลูกครึ่งเนี่ยมันน้อยมาก อืม ๆผมน่าจะเป็นคนเดียวในจันทบุรีในตอนนั้นเลยครับ แบบเดินไปไหนคนก็แบบเอ็นดูแบบคนรู้จักแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าโด่งดังทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไร อืม เพราะว่า ไอคนเนี้ยเหรอ ไอ คนจำได้ ใช่ไปตลาดหรือว่าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเพื่อนก็จำได้หมดครับ แล้วตอนเด็กๆเป็นยังไงพ่อแม่เราแบบว่าเลี้ยงดูมายังไงครับ คือพ่อแม่ค่อนข้างตามใจครับ แต่ว่าด้วยความที่บ้านทำสวนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแอคทิวิตี้ที่เขาต้องทำอยู่แล้ว อืม ผมโชคดีตรงที่แบบคือผมรู้สึกว่าความคิดผมกับที่บ้านเนี่ยจะค่อนข้างต่างกัน คืออ ม เราไม่ชอบทำสวนเลย เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำสวนเลย ผมแทบจะมีความรู้เกี่ยวกับสวนทุเรียนอะน้อยมาก คือถ้าทำต่อนี่ยากแหละ อืม พ่อแม่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าชอบอะไรก็ลองทำดู แล้วก็สนับสนุนเต็มที่ ผมรู้สึกว่าโชคดีนะที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้เข้าใจความคิดเรา แต่ก็สนับสนุนเรา อืม ไม่ได้รู้ด้วยว่าเส้นทางของเราเนี่ยจะออกมาในเวไหน แต่ก็สนับสนุน เพราะว่า อืม คุณรักในสิ่งนี้เหรอโอเค ฉันสนับสนุนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอยู่ในครอบครัวที่รู้สึกโชคดีมาก อืมแล้วมอสเราเป็นยังไงบ้างครับ ผมเหรอ ชีวิตวัยเด็ก อยู่บ้านนอกขอแบงค์หน่อย อืม คือผมอยู่จังหวัดเลยครับ ก็เป็นจังหวัดที่คนแบบไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าผมเนี่ยอยู่กับตากับยายเนาะ พ่อแม่ต้องมาทำงานในกรุงเทพอะไรเงี้ย เพราะว่าครอบครัวผมค่อนข้างที่จะยากจนนิดนึง ใช่ครับ ก็เลยต้องเข้ามาทำงานแบบโรงงานที่กรุงเทพ ก็ปล่อยให้ผมอยู่กับตากับยายอะไรเงี้ย ใช่ ตอนเด็กผมก็จะสู้ชีวิตนิดนึงฮะแบบทำไร่ทำนาอะไรเงี้ย รับจ้างอะไรเงี้ยครับ อืม ใช่ พอโตขึ้นมาหน่อยก็ทำงานแบบร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยครับ ส่งตัวเองเรียนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันลำบากไหมครับมอสตอนนั้น รู้สึกว่าลำบากไหมตอนนั้นใช่ไหมครับเอาจริงๆก็ไม่นะ เพราะว่าด้วยความที่รอบข้างเราทุกคนก็ทำงานเหมือนกันพวกเราก็ทำสวนทำไร่รับจ้างเหมือนกัน ผมก็เลย อืม ไม่รู้สึกว่าเราแตกต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันก็สนุกดีทั่วไป อืม ใช่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกลำบาก อืม พ่อแม่เราก็ทำเพื่อนเราก็ทำทุกคนเราก็ทำมันก็เลยเหมือนทุกคนอะไรเงี้ยครับ อืมแต่สิ่งหนึ่งที่สำหรับเราถ้าเราฟังเนาะเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่ยากคือการทำงานส่งตัวเองเรียนอะมอสเป็นยังไงบ้างตอนที่ทำงานส่งตัวเองเรียน ตอนเด็กอ่ะพ่อแม่ยังส่งเงินให้อยู่ อืม แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็ย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเนาะ อืม ก็ทำงานส่งตัวเองเรียน ก็คือทำร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ย เพราะว่าต่างจังหวัดไม่มีร้านสะดวกซื้อนะครับ มีแค่ร้านขายของชำ อืม แต่ตอนนั้นก็แบบเงินพอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างอย่างเงี้ย จริงๆ พ่อกับแม่ก็จะมีลิมิตให้เลยว่า 2,000เนี่ยต่อเดือนนะ อะไรเงี้ยครับ ถ้าเกินจากนี้ก็ต้องไปหาข้าวโพดหรือไม่ก็แบบขุดมันอะไรเงี้ย อืม ใช่ อันนี้คือตอนที่อยู่ต่างจังหวัด ตอนอยู่ต่างจังหวัด อืม พอเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ย ก็ได้เงินเยอะมากขึ้น เพราะว่าแบบทำเองด้วย แล้วก็พ่อแม่ดูแลด้วย ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็จะลดลง อื ก็มีเงินเก็บเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับไม่จริงๆผมมีความฝัน อืม ก็คือต้องเก็บเงินเนี่ย เพราะอยากจะไปจัดฟัน อ๋อ ใช่เราก็ต้องทำงานเก็บเงินเพื่อไปจัดฟัน ทีนี้อยากรู้ว่าตอนเด็กๆอะครับแต่ละคนพอมีชีวิตที่มันต่างกันมากเราอยากรู้ว่าความฝันของเราคืออะไรครับตอนเด็ก ในเด็กมาก ๆ เลยอะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าความฝันเป็นเรื่องที่สำคัญ ๆ อืม แล้วก็รู้สึกว่าเราเกิดมาเป็นลูกชาวสวน เราก็ต้องทำสวน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ อืม ที่
ปลูกอยู่หรือว่าที่พ่อแม่ทำมาแล้วใครทำต่ออย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความฝันอะไรแล้วก็เราก็จะมักเชื่อว่าการเป็นหมอพยาบาลหรือคุณครูทหารเป็นอาชีพที่มั่นคงมากๆแล้วก็ทุกคนก็สนับสนุน ด้วยความที่ผมเล่าไปว่าผมเป็นคนต่างจังหวัดที่มีความแตกต่างหน้าต่างมากจริงๆตอนแรกผมรู้สึกไม่ชอบตัวเองมากๆเพราะว่าทำไมเราถึงเกิดไม่เหมือนคนอื่นทำไมเราถึงไม่เป็นแบบเขาทำไมเราถึงต้องต่างจากคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกไม่ชอบตัวเองเลยจนวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นพอผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นนักแสดง คือตอนนั้นอยากเป็นดาราเลย คือไม่รู้คำว่านักแสดงเลยเขาเรียกกันว่าดาราแล้วเขาอยาก ลูกคุณ อยาก หนู เป็น อยาก ดา เป็น รา ดารา อะไรแบบนั้น ผมกลับชอบความแตกต่างของเรา ผมรู้สึกว่าการแตกต่างมันทำให้เราสเปเชียลกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย หลังจากนั้นผมก็มีความฝันอยากเป็นนักแสดง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็แค่มีความฝันไปก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหน ก็พัฒนาตัวเองเท่าที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็ทำได้อะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นความฝันที่ผมยึดมาตั้งแต่ตอนประมาณม .3 จนถึงตอนนี้เลยครับ แบบว่าก็เป็นแบบความฝันหลักๆ ที่แบบเรา เป็น อยากเป็นจริง ๆ ไม่ได้แบบตอบ อยาก ไป เป็ อน ย่างนั้น อยากเป็นดาราในจอแก้ว เราทันไหมจอแก้วเนาะทันเนอะตอนนั้น เราทัน อืม แต่เราไม่ได้อยู่ในจอแก้ว อืม เราเป็นแบบจอแบน อยู่ในจอแบนโอเค แล้วมอสล่ะความฝันวัยเด็กของมอสคืออะไร เอาจริงๆความฝันไว้เด็ก ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ด้วยความที่เราอยู่กับไร่กับสวนอะไรเงี้ยไม่อยากทำแล้วโคตรเหนื่อยเลย ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเงินก็ไม่เยอะอีกอะไรเงี้ยครับสิ่งที่อยากทำตอนนั้นคือพยายามหาอาชีพไหนก็ได้ที่ทำงานน้อย แต่ได้เงินเยอะที่สุดอะไรเงี้ย อืม ตอนนั้นก็จะมีที่ฮิตแรกๆที่ตอนยุคผมเนาะจะมีแอร์โฮสเตสกับนักบิน อืม ที่แบบดูไม่ต้องสอบเยอะเหมือนหมอไม่ต้องเหมือนเป็นหมอเป็นครูเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ว่ามีเงินเยอะแล้วก็ได้ไปเที่ยวก็คือเป็นนักบิน เป็นความฝันวัยเด็กที่แบบตอนแรกคิดว่ามันคงไม่ยากหรอกก็แค่ไปเรียนแล้วก็แบบคงจะไปขับได้อะไรเงี้ยพอกลับมามองอีกทีก็ยากเหมือนกันเนาะยากอ่ะ แต่อยากเป็นตอนเด็กคิดว่าแบบเงินเยอะยังไงก็รวย ก็คือตอนเด็กคือคิดแค่ว่าเราอยากออกจากตรงนี้อ่ะ ใช่ หาอาชีพอะไรก็ได้ที่มันแบบพาเราไปจากตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างงี้ จริงๆอ่ะผมมีความฝันหนึ่งด้วยนะ คือผมเคยมีความฝันว่าผมอยากเป็นเหมือนพระพุทธเจ้า คือผมอยากบรรลุธรรมเหมือนท่านอะไรเงี้ย แล้วก็ทำทุกวิถีทางเลยนะ ผมมีความฝันนี้ตั้งแต่เด็กเลยที่สามารถบวชเนนได้ ผมบวชเนน 4 ครั้ง แล้วก็เรียนนักธรรมเอกโทตรีจบเลย คืออยู่ชั้นนักธรรมเอกเลย แล้วก็ตอนที่เป็นเนนอ่ะ ก็เรียนนักธรรมแบบที่เนนสามารถเรียนได้ แล้วเราก็เข้าใจบทสวดทั้งหมด แล้วเราเข้าใจแบบ แต่ไม่เข้าใจคำบาลีสันสกฤตนะ ยังไม่เคยถึงขั้นนั้น แต่ก็เคยมีความคิดว่า ถ้าวันหนึ่งที่เราแบบหลงทางอะไรสักอย่างเราจะกลับมาบวชอะไรเงี้ย นี่คือความฝันแบบตอนนั้นเลยรู้สึกว่า อุ๊ยฉันอยากบรรลุธรรมอ่ะ ฉันอยากเป็นเหมือนแบบที่เขาสอนไว้อะไรเงี้ย เป็นความฝันที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะ จริง คือตอนนี้ก็ลืมไปแล้ว แต่แค่ตอนเด็กอ่ะคือตั้งใจมาก แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตอนเด็กคือเก่งมาก สามารถแบบทำได้หมด อยากลองบวชดูบ้างอะ ยังไม่เคยบวชใช่ไหม กลัผี ครับ อะ ดีนะ เรามีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงมอสแบงเรารู้สึกประทับใจมากคือ ทั้งสองคนไม่เคยปิดบังความเป็นเด็กต่างจังหวัดของตัวเองเลย อย่างมอสอย่างเงี้ยอย่างแบงค์เนี้ยพาไปทัวร์บ้านใช่ไหม ใช่ พาไปดูว่าแบบอยู่กันยังไง แบบที่บ้านในอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็พูดภาษาบ้านเกิดด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบประทับใจตรงนี้ที่แบบ แต่ละคนไม่เคยปิดบังความเป็นเด็กต่างจังหวัดของตัวเองเลย คือเราอยากรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่มอสและแบงค์ภูมิใจที่สุดในการเป็นเด็กต่างจังหวัด โห มันก็คือเสน่ห์เนาะ จริง เอาจริงผมหลักๆเลยคือไม่รู้ว่าจะปิดทำไมเนาะ อืม มันคือตัวตนเรา มันคือสิ่งที่เราแบบจากมาอะไรเงี้ย แล้วมันก็ยังเป็นเราอยู่เรารู้สึกว่าการเป็นเด็กต่างจังหวัดมันมีข้อดีนะ อย่างที่บอกไปว่าผมทำงานตั้งแต่เด็กเนาะ มันก็จะมีความสู้ มันจะมีความแบบ ต้องทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าด้วยความที่บ้านเราไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้มีแบบไม่ได้ล้มบนฟูก หรือไม่ได้มีครอบครัวที่แบบมีเงินซัพพอร์ตอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะมีmindset ที่ต้องเก็บเงิน จะทำอะไรต้องคิดดีๆ อะไรเงี้ยครับ ใช่ ส่วนของผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาจริง ๆ ผมก็รู้สึกว่าการที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดมันก็สอนอะไรเราเยอะ ผมไม่ได้โอกาสนี้มันมาง่าย ๆ แบบที่สวนจันทบุรีไม่ได้มีตึกแบบเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเราสามารถเดินเข้าไปแคสติ้งได้ทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ได้มีคุณครูสอนการแสดงอยู่ที่ท่ามกลางสวนทุเรียนอะไรเงี้ยครับผมก็ได้เรียนรู้ถึงเขาเรียกว่าโอกาส คือต้องยอมรับว่าผ่านอะไรมาเยอะจากการเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่าไม่ว่าคนเราจะเกิดในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดหรือเกิดที่ไหน
เราคนเหมือนกันแหละ เราได้เรียนรู้อะไรที่ต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าคนกรุงเทพไม่ได้มีอุปสรรคอะไร ทุกคนมีอุปสรรคหมด เราก็ขึ้นมองว่าเราจะมองมุมไหน เรามุมที่เรามองมันทำให้เราทุกข์หรือสุข ถ้าเรามองแล้วทุกข์เราก็แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะใช้ชีวิตกับมันง่ายขึ้น และพอเราใช้ชีวิตง่าย คนรอบข้างที่มองเข้ามาก็จะรู้สึกแบบสบายขึ้น ผมก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าต้องปิดว่าเฮ้ยเราอายที่จะแบบทำสวนทุเรียนนะ อายที่แบบเป็นลูกชาวสวนไม่เคยอายเลยรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำเพราะว่าหลายๆคนก็ชอบกินทุเรียน เราก็เอามาฝากด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าเราก็ดูมีเขาเรียกว่าบทสนทนาที่จะคุยต่อได้อยู่ดีๆผมไม่รู้จะคุยแต่พี่ผมก็ถามว่าพี่ชอบกินทุเรียนไหมครับพอพี่ตอบว่าชอบอ้าวได้เลยเดี๋ยวผมเอามาฝากมันก็ดู แต่ไม่เคย น่ารัก มา อีก ฝา แบ ก บ ใครเลยนะ เคยอะไรแบบนั้น มีอีกหนึ่งอย่างครับเอาจริงๆผมการเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็สำหรับผมรู้สึกว่าผมสักเซสในขั้นหนึ่งแล้วเนาะในการมาอยู่วงการบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากที่จะเหมือนทำให้คนที่มีความฝันแบบเรา หรือมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับได้มองเห็นว่าต่อให้เราแบบอยู่ไกลความเจริญแค่ไหน หรือไม่เคยเข้าถึงแบบไม่เคยได้อยู่ใกล้เอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถมาทำหรือมาเป็นได้แค่แบบพยายามอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแนวทางว่าต้องมีแบบไหนบ้างทำแบบไหนบ้างเลยครับเราก็จะแบบคอยบอกตลอดว่าต้องทำแบบนี้นะ ถึงจะแบบมีความกล้าออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามบอกน้องๆ หรือแฟนคลับตลอดกับใครที่แบบอยากจะมาเป็นแบบนี้ หรืออยากจะมาทำงานสายบันเทิงเงี้ยครับใช่ ซึ่งเราแบบรู้สึกว่าดีมากเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแต่เราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเหมือนกันเนาะพอเราเห็นคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เขาประสบความสำเร็จมากๆเราก็รู้สึกว่าเขายังไปได้ไกลเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปให้ได้ไกลเหมือนเขาสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องยอมรับนะว่าประเทศเราอ่ะมี70 กว่าจังหวัดเลยนะ ซึ่งจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพมีแค่ไม่กี่จังหวัด หมายถึงว่าที่เป็นตัวเมือง แปลว่ายังมีอีกหลายคนที่อาจจะมีความฝันเหมือนเรา แล้วก็มีอีกหลายคนที่ต้องการจะมายืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะงั้นถ้าเราทำได้เขาก็ต้องทำได้ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่ในปัจจุบันเนาะในโซเชียลมีเดียมันจะมีคนที่คอยจะเหยียดคนเป็นต่างจังหวัดอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างคนอีสานอย่างเงี้ยเราโดนบ่อยมาก เข้าใจฮะ เข้าใจ ก็เคยเห็นมาบ้างเอาจริงพอเห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีแหละ เพราะว่าเราก็เป็นคนอีสานเนาะแล้วก็เป็นคนต่างจังหวัด พอเขามาพูดเหยียดคนอีสานไม่ดีอะไรเงี้ยก็พอเห็นก็รู้สึกไม่ดี แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลแล้วกัน บางทีผมก็แอบสงสารด้วยซ้ำหรือบางทีก็เข้าใจเขา เพราะว่าคิดว่าเขาคงไม่ได้เข้าใจการใช้ชีวิตของเราขนาดนั้นหรอกเขาแค่พูดไปเฉยๆหรือแบบอาจจะอยากมีตัวตนในสังคม หรืออยากให้คนสนใจอะไรอย่างเงี้ยสงสารนะแล้วก็เข้าใจในบางอย่างที่เขาทำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้อะไร แต่แค่แวบแรกที่เราเห็นก็แค่รู้สึกไม่ดีแต่ก็พอผ่านไปแป๊บนึงก็คิดว่ารู้สึกไม่ดีทำไมอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีบทบาทในชีวิตเราก็แบบทำตัวเองให้ดี แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แหละว่าพอเห็นแล้วเราต้องกำจัดสิ่งนั้นยังไงอยู่แล้วใช่ แล้วส่วนตัวเราเคยมีประสบการณ์โดนเหยียดบ้างไหมครับ ไม่รู้ว่าเคยโดนไหมแต่เราอาจจะมองข้ามเราก็เลยคิดว่าไม่เคยโดนผมบอกกับแบงค์ไปแล้วว่าผมไม่เคยโดนเหยียดเลย เราอาจจะมองข้ามหรือไม่ก็คนรอบข้างเราอาจจะน่ารักกับเราอะไรเงี้ยก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าโดนเหยียดเลยเราแบงค์ล่ะครับเรื่องโดนเหยียดว่าเป็นคนต่างจังหวัดนี่ผมมองว่ามันเป็นปัจเจกบุคคลมากเลย แล้วก็สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าก็มีสิทธิ์แสดงออกความคิดเห็น เราก็แค่ไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพราะว่ามันอย่างที่มอสบอกมันไม่ได้มีผลกับชีวิตเราขนาดนั้น ถ้ามันมีผลเราก็ลองมามองว่ามันมีผลอะไร แล้วถ้ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเราก็แค่มองผ่านไป เพราะสุดท้ายแล้วใครจะว่าเรามันไม่สำคัญกับว่าเราเป็นทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ผมมองว่าคนที่ไหนก็คนเหมือนกัน คือเหยียดมาแล้วก็เหยียดกลับ ล้อเล่นนะครับ แล้วก็เคยโดนเหยียดไหมเหรอจริงๆเคยโดนหนักด้วย คือด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งที่อยู่จันทบุรีด้วย คนที่เหยียดกับไม่ใช่คนกรุงเทพกับเป็นคนที่นั่นเหยียด เพราะว่าเฮ้ยทำไมยูเป็นฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมยูถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยความที่ต้องยอมรับว่าการศึกษาที่ผมได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าถึงภาษามากมายมันเลยทำให้ผมต้องเขาเรียกว่าวิ่งเต้นเพื่อทำให้เราไม่ถูกว่าแบบนั้นอะไรเงี้ยผมไม่ชอบคำนี้เลยนะคำว่าฝรั่งขี้นกเนี่ยตอนเด็กคือไม่ชอบเลยถ้าฟังแล้วโมโหเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเดิมทีฉันก็ไม่อยากเป็นแบบนี้อยู่แล้วยิ่งจะมาว่าฉันอีกทำไมฉันต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วยฉันก็อยากพูดภาษาไทยเหมือนทุกคนนั่นแหละอะไรเงี้ยพอวันนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็เหมือนเป็นแรงผลักดันอีกอย่างนึงการเหยียดผมมันทำให้ผมแบบได้ไปทำอะไรบางอย่างเพื่อพัฒนาตัวเองแล้ววันนี้มันก็ทำให้เห็นแล้วว่า
ขอบคุณนะที่เหยียดวันนั้น เพราะว่ามันทำให้ฉันได้รู้ว่าถ้าฉันพัฒนาแล้วฉันอาจจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเลย จริงๆ อย่างที่มอสแล้วก็แบงค์บอกเลยว่าถ้าเราไม่เทคมันเอามาเป็นสิ่งที่มันซีเรียสมาก หรือจะเทคก็เทคเอาสิ่งที่แบบมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปได้นี่ก็จะดีกว่าเนาะ ใช่ครับ ถ้าเรามองข้ามได้ก็มองข้ามดีกว่า ใช่ โอเค แล้วพอเราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพวันนี้แล้วครับ มีคำพูดไหนหรือคำสอนไหนของพ่อแม่ไหมที่แบบ พอเรานึกไปแบบจำได้พ่อแม่เคยบอกเราแบบเนี้ยก่อนที่เราจะแบบเข้ามาทำงานในกรุงเทพ เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วตอนนี้ เป็นไง คืออย่างของผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แม่กับพ่ออะไรเงี้ยมักจะพูดว่าถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านเรา มันเป็นคำที่แบบธรรมดา มันไม่ได้แบบสวยหรูอะไร แต่มันมีความหมายมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันจริงมากๆ ทุกครั้งที่เราเหนื่อยที่จะต่อสู้กับความฝันของเราหรืออุปสรรคของเราอะไรเงี้ย เราแค่พักแล้วก็กลับบ้าน ไปกอดท่านอะไรเงี้ย แล้วก็ไปบ่นให้เขาฟังอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกฟูลฟิลได้ มันเป็นคำที่ผมรู้สึกว่า ผมมีคนที่คอยผมอยู่ แบบ ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มันมีคนที่คอยรับฟังเราอยู่ มันเป็นคำที่ผมมองว่าประทับใจมากๆเลยในทุกคำที่เขาสอนมา รีเลทมากน้ำตาจะไหล แต่พูดจริงว่าพ่อแม่เราก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าแบบเหนื่อยก็แค่กลับบ้าน ใช่ มันเป็นคำที่แค่นี้เลยแล้วก็ ใช่ รู้ว่าแบบมีคนรออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าผมอธิบายต่อแล้วผมไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้ พิธีกรก็จะไปไม่ไหวเหมือนกัน โอเคแล้วมอสบ้าง ผมเหรอ หลักๆ แม่จะพูดเรื่องแบบเก็บเงินหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบได้เงินมาแล้วเก็บเงินบ้างนะ แบบนึกถึงตอนที่เราไม่มีเงินใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ หลักๆ คือเขาจะเป็นห่วงผมมากกว่า ด้วยความที่ผมใช้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กฮะ ผมจะมีความแบบสุดโต่งแบบว่า เอ้ย ถ้ามีตังค์เราก็จะใช้เลย เพราะว่าตอนเด็กไม่เคยมีเราจะใช้ เราจะซื้อของที่เราไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วแม่เราก็จะรู้ว่าพยายามเบรก แบบเก็บเงินบ้างนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็คือเขาจะห่วงเราในเรื่องของการแบบว่าใช้ชีวิต ใช่คบ เรื่องของการเงิน ใช่เพราะว่าผมจะเจอกับครอบครัวตลอดอยู่แล้ว ผมแบบคิดถึงพ่อแม่ เจอแบบห่างนานไม่ได้อะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบติดครอบครัวมากแล้วกันติดคนแก่ คนแก่แบบคนแก่จริง ๆ นะ แล้วผมไปบ้านเขาอะประมาณ10 กว่าคนอะเพราะเขาไม่ญาติเยอะอะแล้วมันน่ารักมากเวลาเขากลับบ้านไปก็จะแบบว่านั่งเสือแล้วก็ เหมือนเป็น กิน หมา ล้อมกันแล้วก็ เหมื เมา อนเป็นหมาของ มอย คนแก่ที่เขาจะลุมเล่น แล้วถามว่าเมาอะไรก็เมาคนข้างบ้านอีกที ซึ่งแบบน่ารักมาก แล้วก็เลยเป็นคนเมาส์เก่งครับแต่ชอบเมาส์กับคนแก่ชอบอยู่คนแก่ เพราะเราอยู่กับตากับยายมาไงใช่ แล้วสำหรับมอสและแบงค์เองคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของการที่แบบเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเข้ามาเรียนเข้ามาทำงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ผมก่อนละกัน เพราะว่าผมอะเรียนจบมต้นที่ต่างจังหวัดใช่ไหม แล้วผมก็เข้ามาเรียนมปลายที่กรุงเทพ อืม กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ยากอย่างแรกเลยคือผมอะพูดกลางไม่เป็น ผมพูดภาษาเลย ตั้งแต่เด็กเลยเลยครับทำให้ผมไม่มีเพื่อนเลย ผมเรียนปรับพื้นฐาน1 เดือน แบบไปกินข้าวนั่งกินข้าวคนเดียวทุกวันเลยผมแอบเศร้า เพราะว่าจริงๆอ่ะเพื่อนพยายามอยากเข้าหาเรานะ เพราะเราก็เป็นไอ้ตัวขาวตอนนั้นเนาะ เป็นไอ้ตัวขาวอยู่คนเดียว กินข้าวอยู่คนเดียว ไม่มีใครกินด้วย เพราะว่าเราอะไม่กล้าพูดกับคนอื่น เพราะเราพูดไม่ชัด เราพูดว่าเป็นข้าวกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ใช่เราก็ คือเราไม่ชินกับภาษากลาง ใช่เราอายใน เข้า การ ใจเลย พูด อะเนาะ ทำให้ผมอะรู้สึกว่าปรับตัวยากในการใช้ชีวิตมากๆ ในช่วงแรก เพราะว่าทุกๆอย่างเลยการใช้ชีวิตแบบคนเลยจะเป็นตอนยอนเนาะแบบเฮ้ยไอ้ตัวเองว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอกรุงเทพว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความเร็วทำให้ยากมากตอนแรกอยากกลับบ้านมาก แต่ตอนหลังๆมันก็ปรับตัวได้ครับ ก็ดื้อเลยทีนี้ เป็นในเรื่องของการปรับตัวเนาะที่รู้สึกว่ามันเป็นความยากแบบเราไม่เข้ากับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นเนเจอร์คนมากกว่าในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกันมันก็เลยจะยากนิดนึง ใช่ แล้วแบงค์ล่ะครับ ผมก็ปรับตัวเยอะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่ที่บ้านเราต่อให้ผมจะเป็นลูกชาวสวนแต่ผมอยู่แบบลูกคุณหนูนิดนึง เป็นหมู เราก็จะแบบไม่ค่อยได้ต้องทำอะไรเองอะไรเงี้ยครับ พอมาอยู่ในกรุงเทพผมต้องทำทุกอย่างเองหมดเลย แล้วก็ต้อง manage ชีวิตตัวเอง ไม่ได้มีใครมาคอยบอกว่าเราต้องตื่นกี่โมง เราต้องไปนั่นไปนี่ต้องทำอะไรอย่าลืมทำนั่นทำนี่ไม่ได้มีใครคอยบอก เราต้อง manage ตัวเอง อะไรที่เราพลาดเรา fail เราทำตัวเองอะ มันก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่คือเราต้องออกมาใช้ชีวิตของตัวเองจริง ๆ แล้วก็ทุกๆการตัดสินใจมันคือออกมาจากตัวเรา เพราะงั้นผมก็มองว่าบางครั้งก็พลาด บางครั้งก็ถูกอะไรเงี้ยครับ ก็มีหนึ่งอย่างที่ต้องปรับตัว แล้วมีแบบคิดถึงบ้านอยากไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับบ้านอย่างนี้มีไหม คือด้วยความที่ผมอ่ะคืออยู่บ้านอยู่แล้วคุยกับพ่อแม่อยู่แล้ว ถ
ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะเราอยากกลับไปตลอด แต่ว่าความฝันมันแรงกล้า เราก็จะเป็นแม่เขาก็จะรู้ว่าโอเคเขาก็จะมาหาเรามากกว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้กลับไป แต่ถามว่าอยากกลับไปก็อยากกลับไป แต่เวลากลับไปก็จะชวนเพื่อนชวนพี่ที่ออฟฟิศไปถล่มที่บ้านใช่ ก็คือเราก็คิดถึงแต่ว่าเราก็มีความฝันอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ใช่ ผมนี่คิดถึงมากกลับตลอด เพราะว่าเป็นคนอย่างที่บอกไปติดพ่อแม่ติดคนแก่ติดของในบ้าน ติดหมาอะไรเงี้ยทุกอย่างผมก็เลยจะแบบจะอยู่กับที่บ้านหมดเลยซะส่วนใหญ่ ใช่จะพยายามกลับบ่อยๆเพราะว่าอย่างตาก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ถามหาตลอดบางทีเอารูปมาตั้งมาดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ละต้องกลับละ อืม ใช่พยายามแบบใช้ชีวิตให้แบบคุ้มที่สุดอะไรเงี้ยสำหรับเขา น่ารักมากเลยเนาะเพราะว่าแบบไม่ค่อยเห็นส่วนมากแบบการเป็นอย่างเราอย่างเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันแต่เราไม่ได้ติดคนแก่แล้วโอเคคิดถึงพ่อแม่แต่ว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างห่างแต่แสดงว่ามอสก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือญาติมาก ใช่ ๆ ทีนี้มาพูดในเรื่องของจุดเริ่มต้นการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงบ้างเส้นทางของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับเริ่มจากแบงก์ก่อนก็ได้ ของผมคือว้าวเลยเป็นเหมือนแบบละครนิดนึง อืม คือด้วยความที่สมัยนั้นเราไม่ได้มานั่งขึ้นเบอร์ในโซเชียลใช่ไหมครับอยู่ดีมีคนโทรมาที่โรงเรียน แบบแล้วก็ประชาสัมพันธ์ก็ประกาศ นายมนดบให้มาที่ห้องพักครูด่วนอ้าวตายแล้ว ควรจะ ทำอะไร โดด ผิ เด่ ด นควรจะโดดเด่นเด้งดึงเลยอะ เด้งหนึ่งในระดับมากแล้วเราก็ไปที่ห้องพักครูพอไปห้องพักครูแล้วก็เขาคือเป็นฟิลแมวมองเลยครับเขามาสเกาต์เด็ก เราก็ได้พูดคุยอะไรเงี้ยแล้วก็พาเขาไปที่บ้าน ไปเจอพ่อแม่แล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ทำให้เรามีความฝันที่รู้แล้วว่าแนวทางคืออะไรอะไรเงี้ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นแบบสุดๆเลยอะ แบงค์อยากมีแมวมองมากตอนนั้นฉันมอมแมว แต่จะบอกว่าสมัยก่อนมันจะมีเพจไม่รู้ว่าใครทันไหมถ้าใครทันนี่คือแบบนิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าคิวบอยไทยแลนด์ ทันอยู่แล้ว คือ ใช่ว่าเรารุ่นเดียวกัน ผมไม่รู้จัก บอก จริงเหรอ พี่รู้ไหมพูดว่ากามิกาเซ่บอกก็ไม่รู้จัก ไม่ หร รู้ อ จัก อ่ะคือนอยอ่ะ น้อยอ่ะ นอย หมอ รู้จักแค่ขอนไม้กับเรือ พี่เบาวี พี่เบาวี เข้าใจ เพราะเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเรา คื ก็ อ รู้จักเหมือนกัน คือพี่ผมอ่ะชอบติดอยู่ในเพจคิวบอยไทยแลนด์ อืม แล้วช่วงนั้นก็จะเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลเนาะ อืม สมัยนั้นเรียกว่าเน็ตไอดอลผมก็เล่น Facebook อะไรทั่วไป แล้วอยู่ดีก็มีผู้ติดตามมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็มีแมวมองมาแล้วก็มาคุย ผมรู้สึกว่าอุ๊ยแบบใหม่มากเลยอะว้าว แต่ต้องบอก ไม่ ม รู้ อสก่อนว่าคิวบอยไทยแลนด์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเอารูปเด็กนักเรียน ใช่ใช่ใช่ สมมติว่าแบงค์จากโรงเรียนจันทบุรี ใช่ นี่คือเขาจะโพสต์แบบนี้ แล้วก็จะมี ใช่ คนติดตามแล้วก็แท็ก Facebook เราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ ซึ่งการที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อโรงเรียนนี้เขามีคนหล่อคนนี้ชื่อคนนี้ คนสวยชื่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าผมไม่มีสิทธินั้น ตอนนั้นผมมอมมาก มอมแมมมาก อุ้ยตอนนั้นผมก็มอมแต่ว่าด้วยความที่มันมีแอป 360 นะจะได้ไหมพี่ จำได้แอปลูกกล้องสีเหลือง คาเมล่า มอม 360 แปะรูปปึง เพราะว่าเสิร์ชขึ้นเลยว่าแบงค์มนดบมปลาย อืม หล่อมากสะอาดแบบอาบน้ำทุก 5 วิ ไม่มอม ไม่มอม เหมือนเรา ไม่ ตัด ก็ ภาพนี้ผมกระด่างขาแตกอยู่แล้วตอนนั้น แต่คิดว่าไม่ได้ดีเท่าตอนนี้ อืม แล้วก็เว้ยแต่ว่าดีใจมากนะแบบฉันดังมาก ฉันได้เข้าขึ้นคิวบอยไทยแลนด์แล้วก็มันจะมีสมัยก่อนเขาเรียกว่ามีเด็กดีพี่ทันไหม ทัน อันนี้ ผ ก็ ม มีอะไร ผ ก็ ม ทัน ขึ้นมีเด็กดีด้วยนะ อืม แล้วเขาเรียกว่านั่งรถตู้ขึ้นมาถ่ายที่กรุงเทพใช่ไหมได้ตังค์ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าหูเราดังมากเลยอะสะใจมาก แต่พอแมวมองเขามาที่โรงเรียนแล้วเราได้พูดคุยอะโอ้โหมันยังไม่ได้เริ่มต้นเลยด้วยซ้ำอะใช่แล้วผมก็มีปัญหาเดียวกับมอสก็คือ เราต้องฝึกพูด ตอนนั้น อืม ผมแบบพูดเหน่อเพราะว่าที่จันทบุรีเราจะคล้ายๆระยองเราก็จะแบบเคยได้ยินไหมว่าจันฮิสั้นระยองฮิยาวอะไรเนี่ยอะไรฟิลนั้น มันก็จะมีฮิฮิฮะฮะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด ผมก็จะพูดติดเหน่อเราก็ต้องมาฝึกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สนุกสนาน แล้วจำได้ไหมว่างานแรกเลยที่เราไปแคสคืองานอะไรครับ เขินมากงะแต่ไม่แต่ว่า ใช่ปะ แต่เชื่อป่ะว่าคนอ่ะ ที่จันทบุรีชอบเรียกผมแบบเนี้ย ซึ่งไม่เปลี่ยนสักทีแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคือตอนนั้นเขาเรียกว่าแบงค์โรบินสัน แบงค์โรบินสัน คือผมได้ไปเดินแบบโรบินสันนะพี่ อืม ใช่แล้วว้าวมากเปลี่ยน2 ชุดเลย จุดเริ่มต้นผมคล้ายเขาเลย ผมมาเรียนมปลายแล้วใช่ไหมแล้วตอนนั้นเก็บเงินครบแล้วจัดฟัน ก็จะมีความแบบฟันเริ่มเข้าแล้วหน้าเริ่มเล็กลง เริ่มดูแลตัวเองเนี่ย แต่ว่าก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดูดีขึ้นระดับหนึ่งโรงเรียนอ่ะ จับผมไปถ่ายแบบไม่ใช่ถ่ายแบบสิเหมือนห้างโรบินสันเขาเปิดใหม่ที่สมุทรปราการ โรบินสันอีกแล้ว โรบินสันอีกแล้ว เรามีจุดเริ่มต้นเดียวกัน ก็คือที่โรบินสัน แล้วเขาก็มีเหมือนมีช็อปเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์แมสนี่แหละ อืม แบบอยากได้เด็กผู้ชายผู้หญิงไปถ่ายแบบเขาก็
เหมือนให้โหวตคนโหวตในเพจโรบินสันอะไรเงี้ยว่าให้ใครมา ซึ่งเราเป็นคนชนะโหวตนั้น เราก็เลยได้ไป ป๊อปปูล่าโหวตนะ จริงๆต้องผ่านแหละเพราะว่าผอพูดหน้าเสาธงว่าโรงเรียนเราต้องได้ไป เราต้องมาช่วยกันโหวตนะ แล้วผมเป็นสภานักเรียนไงครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครไปเขาหมอแล้วกันไป ก็เลยได้ไปถ่ายแบบ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของผมใช่ได้กิฟต์ไวเชอร์ 1,500 บาท เฮ้ยเป็นจุดร่วมที่เคยคุยกันมาก่อนไหมว่าเราเคย เรา ทำงานเราไม่ ขำ ต่าง มากนี่คือจุดเริ่มต้นที่เหมือนกันแล้วแบบเอ้ยทำไมมันเหมือนกันนะ แล้วล่าสุดเด็กในค่ายเด็กมาแคสที่ค่ายผมแล้วเขาบอกว่าผมเคยเจอพี่มอสครับเนี่ยเห็นพี่มอสถ่ายแบบที่โรบินสัน เส้นทางใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงมากครับ แล้วอย่างแบงค์อย่างเงี้ยก็คือผ่านรายการที่แบบดังๆ มาเยอะมากอย่าง The Face อย่างเงี้ยครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมตอนนั้นทำไมถึง พี่ลูกเกด ไปอยู่ใน The เล่าหน่อย Face เหรอ ได้ จริง ๆ มันเป็นช่วงหักเหครับ ช่วง The Face คือเป็นช่วงที่ผมเรียนภาพยนตร์ แล้วเราก็เขาเรียกว่าท้อกับวงการบันเทิงแล้วไม่ได้อยากเป็นเบื้องหน้า เราอยากเป็นเบื้องหลัง เราก็เลยปล่อยผมยาวเลย แล้วก็พอผมยาวปุ๊บก็จะมีพี่คนหนึ่งทักมา เป็นฟีลว่าอยากไปประกวดรายการไหมเขาอยากได้คนที่มีคาแรคเตอร์นะยูน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้สนใจจนวินาทีสุดท้ายมีพี่ช่างหน้า ที่ตอนนี้เขามีชื่อเสียงมากๆเลยเขาก็คือแบบไป เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนแล้วก็ไปด้วยกัน แล้วก็ไปแคสนะครับแล้วก็ผ่าน เราก็รู้สึกว่าหรือเราจะลองอีกสักตั้งหนึ่งกับเขาเรียกว่าวงการนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าทรหดนิดนึง ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้แบงค์เป็นที่รู้จักเลย เพราะว่าผมพูดเยอะไงเราพูดเยอะ เราก็จะเป็นมีมทุกอีพีเลย ใครที่ชอบดราม่า แล้วเราเคยดูเขาใน The Face ไหมครับ ไม่เคย ไม่รู้ทันด้วยหรือเปล่า เขาเล่นโซเชียลบ้างไหมคนนี้ จริงๆจะบอกว่าการเข้าถึงโซเชียลสำคัญมากสำหรับผมรู้สึกว่าบ้านผมมันสัญญาณไม่ค่อยมีเนาะมันตอนนั้นอ่ะ มันก็ถึงบอกว่า การเรียนรู้และการเข้าถึงมันสำคัญ บ้านผมมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นไงตอนนั้น ใช่เพิ่งมีตอนแรกเขาเล่นอะไรนะ ที่เล่นในBBหรือเล่นในที่อะไรนะแบงค์ Blackberry อันนั้นแหละที่มันคล้ายๆ Facebook แต่ก่อนอ่ะที่ต้องถ่ายรูปลง ไฮไฟเหรอ ไฮไฟยังไม่รู้ ไฮ จัก ไฟ เลย ย้อนกลับไปไกลเหมือนกัน เฟซบุ๊กผมเพิ่งเปิดไม่กี่ปีนี่เอง อืม ใช่มีเพื่อน60 คนละ น่ารักมากเลยอ่ะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ตามแล้วก็สัญญาณที่บ้านไม่ค่อยดีอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย จริง เนาะ ๆ สมัครตั้งแต่ม.2 แล้วแต่ลืมรหัส อย่างแบงค์เนี่ยเขาก็จะมาสายแบบนายแบบก่อนใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตอนแร ใช่ ก โมเดล แล้วก็มาประกวด GQ ด้วย ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างตอนนั้นที่เป็นหนุ่ม GQ 2 คนเป็นปีเดียวกันไหมครับ หรือว่าคนละปี อ๋อผมเป็น เขาปีลึกครับ ปีลึกนิดนึง เป็นปีแรกๆครับ ก็รู้สึกได้ประสบการณ์เยอะครับ เพราะว่าคือพอเราได้มาอยู่ในวงการในแบบแล้วอะจริง ๆ มันก็มีอุปสรรคมากมาย แล้วก็มีสิ่งที่ลูกค้าต้องการ มีสิ่งที่เราทำได้และไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้ไป ผมก็มองว่าทุกๆวงการเนี้ยมันก็มีเรื่องให้เรียนรู้ตลอดแล้วก็ อืม แล้วก็ตอนที่เป็น GQ ก็รู้สึกโชคดี เพราะว่าพี่ๆก็เอ็นดูเราใช่เพราะเราก็เป็นสไตล์แบบพูดเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เอ็นดูงั้นไม่ทำนั่นทำนี่สิอะไรเงี้ยครับ แล้วมอสล่ะ ผม อันนี้ ครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบบการเข้าวงการในแบบเต็มตัวของมอสเลยไหม เต็มตัวเลยไหมก็เต็มตัวนะ เพราะว่าช่วงนั้นก็มีเริ่มเดินแบบบ้างที่ Bangkok Fashion เนาะก็พอมา GQ เนี่ยก็จะเจอแบบคนใหม่ๆเลยที่เขาเป็นนายแบบจ๋าเป็นคนที่แบบอุ้ยหุ่นดีสูงมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนอะไรเงี้ย อืม ซึ่งมาก็แบบเป็นเหมือนเป็นอินสปายให้เราด้วยใช่แต่ตอนนั้นก็ทำเต็มที่ทุกอย่างใช่ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของมอสเลย ใช่ครับ และทีนี้เราอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจจริง ๆ ของทั้งสองคนที่แบบอยากแบบเข้าวงการบันเทิงอ่ะ ย้อนกลับไปเลย คือคุณยาย คือด้วยความที่เราเติบโตมากับคุณยาย แล้วก็สนิทกับคุณยายมาก แล้วก็คุณยายเขาชอบดูละคร แล้วก็เราก็จะแบบคุณยายมีความแบบเขาเรียกว่าหัวสมัยใหม่นิดนึง แล้วก็จะชอบอะไรที่โลกใบนี้มันกำลังเป็นอยู่อะไรเงี้ย อืม เราก็จะสนิทกับท่านมาก แล้วท่านก็จะชอบดูละครแล้ว เราก็จะชอบเล่นละครสมมุติแบบฟิลแบบว่าละครคุณธรรมอะไรเงี้ย ต่อบทนิดนึง ต่อบทการเล่นการอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งแบบแบงค์ได้ไปอยู่ในจอแก้วน่าจะดีมากเลยเดี๋ยวยายจะไปบอกคนที่ตลาดให้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปช่วยโปรโมทเลยรับรองเรื่องนี้ดังเรตติ้งดีแน่นอนเพราะยายก็แบบมีเส้นสายเยอะนะ มีตั้ง3-4 ตลาดที่คนรู้จักอะไรเงี้ยใช่ก็ผมก็มีอินสปายเป็นยายเพราะรู้สึกว่าอยากให้สักครั้งหนึ่งที่เราเล่นอ่ะ ท่านได้ดูอะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่าพอวันที่ผมทำได้แล้วอ่ะท่านกลับไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าท่านก็คงดูอยู่แหละ อืม จากสักที่หนึ่งแล้วก็คงเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราอยู่ ใช่ แล้วมอสล่ะครับ จุดเริ่มต้นของเรา จุดเริ่มต้นเหรอจริงๆก็หลักๆเป็นครอบครัวแหละครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าผมอยากทำอะไรก็ได้ที่
แบบทำให้ครอบครัวเรามีความสุข แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราได้มีเหมือนคนอื่นเขามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็พยายามทำทุกอย่าง ก็วงการบันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ผมเลือก แล้วก็พยายามเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้แบบครอบครัวภูมิใจแล้วก็มีความสุขใช่ ผมก็รู้สึกประสบความสำเร็จมากนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมจะมีโกในแต่ละปีเราก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆปี ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุข ผมมองว่าคำว่าประสบความสำเร็จของผมน่ะ มันคือการใช้ชีวิตและมีความสุข ถ้าวันไหนเรามีความสุขประสบความสำเร็จละก็จบแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ตั้งเป้าหมายไปเรื่อยๆใน5 ปี10 ปีอะไรเงี้ยครับ เราชอบความคิดนี้นะ เพราะมันเหมือนเรารู้สึกว่าโอเคบางคนอาจจะตามเป้าหมายคนอื่น หมายความว่าอาจจะตามความคาดหวังคนอื่น ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็ยังถือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จแต่สำหรับมอสและแบงก์เองคือ ถ้าได้ตามที่เราคิดไว้แล้วคือประสบความสำเร็จแล้ว จริงๆเราต้นปีเราจะมานั่งตั้งว่าโกเรามีอะไรบ้าง อย่างเช่นแบงค์มีลิสต์มาเลย5 ข้อ เราจะเลือกลิสต์มาเลยว่าคนละ5 ข้อนะมีอะไรบ้าง ใช่ แล้วผมมองว่าสิ่งนี้สำคัญนะ การมีโกอะไรเงี้ย แล้วก็การที่เรารู้โกซึ่งกันและกันก็สำคัญมากๆ มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องซัพพอร์ตอะไรเขาอะไรเงี้ย สมมติว่าพี่อยากเป็นชาวสวน ผมก็จะรู้ว่าผมจะซัพพอร์ตพี่ยังไง สมมติพี่บอกพี่อยากเป็นแบบเขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ วันหนึ่งผมได้รู้จักกับคนคนหนึ่งที่สามารถต่อยอดให้กับความฝันพี่ได้ มันคือการรู้ความฝันกันและกัน แล้ววันหนึ่งถ้าเราได้รับโอกาสบางอย่างที่สามารถส่งต่อให้อีกคนแล้วมันเหมาะสมได้ มันเหมือนได้ช่วยเหลือกันและกันอะไรเงี้ยครับ มันเหมือนได้แชร์แล้วก็เดินไปด้วยกัน ใช่ ถึงแม้จะแบบ ครับ คนละเส้นทางแต่ก็ได้ซัพพอร์ตกันอย่างนี้ ใช่ครับ แน่นอนว่าเส้นทางนี้มันก็ไม่ง่ายเนาะการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง เพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้อยู่ในวงการบันเทิง เคยเฟลกับมันมาก่อนไหมครับ โห ผมว่าเฟลตลอดแหละ เฟลมาโดยตลอดเลย อืม เราก็รู้สึกว่าทำไมมันต้องเกิดแต่กับฉันนะอะไรเงี้ย อืม เอาเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยละกันที่รู้สึกว่าเฟลมากๆแล้วกัน มันจะเป็นช่วงที่ปล่อยไพลอตมังกรกินใหญ่ ช่วงนั้นน่ะมีความสุขมากๆ ที่เราได้ทำความฝันของเราสำเร็จแล้วเฮ้ยนี่ได้ปล่อยไพลอตแล้วนะอะไรเงี้ย แต่ในคอมเมนต์ในโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาก็จะพูดว่าหน้าฝรั่งไม่เหมือนในที่เขาจินตนาการไว้ในนิยายเลย พอดีว่ามังกรกินใหญ่มันเกิดเป็นนิยายก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นซีรีส์ใช่ไหมฮะคนที่เขาอ่านเขาก็จะมีจินตนาการต่างๆออกไป เราก็ไปห้ามให้เขาจินตนาการไม่ได้อีก แต่เขาก็มาคอมเมนต์ว่าแบบทำไมถึงต้องหน้าฝรั่งด้วยไปหาคนที่แบบหน้าเอเชียสิหน้าฝรั่งไม่เวิร์กไม่ดูแล้วฉันไม่ชอบเลยเรื่องนี้ คือเป็นพันๆคอมเมนต์อะ ที่พูดสิ่งนี้แล้วเราก็รู้สึกเฟลมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้เราพัฒนาต่อได้อย่างเช่นแบบเฮ้ยคนนี้ acting แข็งนะเฮ้ยแบงค์พูดไม่ชัดเฮ้ยแบงค์แบบว่าทำไมหุ่นไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาต่อยอดได้ แต่สิ่งที่เขาคอมเมนต์มัน มันคือความเป็นเรา มัน ที่ เป็นความเป็นเรา ปลี่ยไได้ มันคืออัตลักษณ์ของเรา มันคือเอกลักษณ์ของเรา แล้วเราปรับให้เขาไม่ได้ เรารู้สึกเฟล เราก็รู้สึกว่า หรือจริง ๆ แล้วเราไม่เหมาะกับตรงนี้อะไรเงี้ย รู้สึกแย่มาก แล้วก็คุยกับมอสว่าทำไมเรากลายมาเป็นแบบตัวที่จะทำให้แบบเรื่องนี้มันไม่ดังนะ แล้วก็รู้สึก ขอโทษกับทางค่าย Star Hunter มากที่แบบให้โอกาสนี้กับเราอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ากำลังทำให้หลาย ๆ คนที่สนับสนุนเราเฟลอะไรเงี้ยรู้สึกแย่ จริงๆ พักหนึ่งเลย ตอนนั้นแบงค์แบบเครียดมาก ซึ่งผมไม่ตื่นเต้นตอนตื่นเต้นกับซีรีส์ที่จะได้เล่นซีรีส์ไม่รู้สึกเครียด ไม่ดูคอมเมนต์ไม่ดูอะไรเลย ตื่นเต้นแค่ว่าฉันต้องไปเวิร์กช็อปให้มากกว่านี้ทำกันบ้านมากกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะแบบมีเล่นการแสดงอยู่แล้ว แต่เขาก็จะมีความเครียดอีกแบบหนึ่งของเขา ผมก็จะเครียดอีกแบบหนึ่งซึ่งผมก็แบบพยายามบอกเขาว่าไม่ต้องไปดูหรอกมันแบบพอดีแล้วนะที่เขาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องแก้ตรงไหนอะไรตรงไหน แต่สิ่งที่เราไม่สามารถแก้ได้อะอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดที่เรานะ มันก็อยู่ที่มุมมองของเขาแหละว่าเขาจะมองเราแบบไหน สิ่งที่เราผิดอ่ะมันคือสิ่งที่เราสามารถแก้ได้ แต่ในสิ่งที่เราสามารถแก้ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ความผิดของเราละมันคือความผิดของคนดูละที่เขาแบบไม่ชอบหรือเปล่าหรือแบบไม่ได้เสพสิ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้แบบมองในปัจจุบันมากกว่าอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อย แล้วก็วันที่เฟลผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมประทับใจในขณะเดียวกันนะ คนมาโจมตีเยอะมากว่าไม่เอานะให้เปลี่ยนคนอะไรเงี้ย แต่ค่ายผมก็ยังให้โอกาสนี้ แล้วก็ยังเชื่อมั่นผม แล้วก็ไว้ใจผมที่จะให้ทำโปรเจกต์นี้ต่อ ทั้งที่ตัวผมเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณค่ายมากเลยที่แบบว่า มีคนโจมตีจำนวนมาก แต่ก็ยังให้โอกาส แล้วก็ทำให้ผมได้มายืนอยู่จุดนี้อะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนบอกทำไมพวกเราถึงรักค่ายจังเลย เพราะว่าวันที่คนมองว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ วันที่คนมองว่าพวกเราไม่เหมาะสมอะแต่ค่ายมองว่าเราเหมาะสม และเราก็ได้พิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่าเราสามารถทำได้
เราก็เลยแบบภูมิใจมากที่อยู่ในสตาร์เตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็บอกกับทุกคนว่าถ้าเราไม่มีสตาร์เตอร์เราก็คงไม่มีมอสแบงวันนี้นะครับ ขอบคุณที่สปอร์ตผู้ชายคนนี้ นอกจากกำลังใจของมอสเองแล้วก็ทางค่ายเองแล้วเนี่ยแบงค์มีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับตอนถึงจะผ่านมันมาได้ช่วงเวลาที่ยากอันนั้น เน้นเพื่อนๆทั้งนั้นเลย คือผมเป็นคนคือฮิวคนอื่นได้นะ แต่สอนคนอื่นได้ด้วย แต่ฮิวตัวเองไม่ได้ ผมเป็นคนเซนซิทีฟด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบเก็บความรู้สึกเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องฮิวตัวเองยังไง เพราะว่าผมกลัวทุกอย่างอ่ะเพราะว่ามันคือความฝันของเราอยากให้มันประสบความสำเร็จมันอยากให้มันได้กำไรเราอยากให้เรื่องนี้มันมีชื่อเสียงมันจะมีหลายคนที่ได้จากสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเจอคอมเมนต์อะไรพวกนี้เยอะๆอะไรเงี้ยผมไม่สามารถ move on กับมันได้ ผมบอกทุกคนเลยนะเฮ้ย move on ได้เลย พูดมันง่ายมากทำมันยากอ่ะแล้วเราก็แคร์มากๆทั้งที่เราก็ไม่รู้จักว่าคนที่คอมเมนต์คือใครด้วย ไม่ใช่ญาติเราด้วยนะ แต่เราแคร์มันมากๆผมจำไม่ได้เลยว่าผมฮิวตัวเองยังไง น่าจะให้มอสเป็นคนฮิวหรือว่าคนอื่นเป็นคนฮิวซะมากกว่า เพราะว่าในบางอย่าง ผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเรามีเพื่อนเรามีสังคม แล้วก็ให้เพื่อนและสังคมของเราหล่อหลอมเราให้แบบเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าเป็นมีกำลังใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่เรื่องเนี้ยพ่อแม่ไม่เคยรู้ เพราะว่าถ้ารู้ว่าเขาจะต้องเป็นห่วงมากๆผมก็เลยไม่เคยบอกท่านว่า วันที่มันมาอะไรเงี้ย เอ้าทำไมล่ะ เอ้า ในวันที่มีคนด่าเราเยอะอะไรเงี้ยพ่อแม่ไม่เคยรู้เพราะว่ากลัวเขาแบบให้เราไม่ทำอะไรเงี้ยให้แบบกลับเลย เพราะว่าคือเขาจะบอกผมเสมอว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แบบให้ทำด้วยความสุขอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นผมทุกข์มากเพราะว่าเราพยายามมาหลายปีเพื่อที่จะได้สิ่งนี้แต่ว่าสิ่งนี้มันกลับทำลายเรา ต้องขอบคุณคนรอบข้างมากๆที่ทำให้วันนั้นมันหายไปเลย แต่เราเชื่อว่ามังกรกินใหญ่เป็นผลงานมาสเตอร์พีซของมอสแล้วก็แบงค์เลยนะ ขอบคุณครับ มันดูเป็นเวอร์ชั่นที่แบบมันถูกต้องแล้วอะ ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นความเฟลที่เคยเกิดขึ้นกับแบงค์ ครับ กับมอสนะครับเคยมีเรื่องอะไรแบบนี้บ้างไหม พูดได้ว่าผมโชคดีแล้วกัน ที่ผมมาอยู่ในจังหวะที่ดีแล้วก็มีพาร์ทเนอร์ที่ดี มาอยู่ในสิ่งที่มันพร้อมทุกอย่างเลยนะก็ทำให้ผมแบบ มันจะมีเฟลเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆผมแทบจะไม่มีเลยใช่ครับ จะมีแค่สำหรับผมนะที่คิดว่าควรจะกระทบใจผมมากที่สุดอะไรเงี้ยก็ตอนที่ผมปล่อยเพลงแรกเป็นเพลงตัวเองเพลงแรกแค่นั้นเลย มันทำให้ผมรู้สึกแบบไม่อยากปล่อยเพลงเลย เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น พอผมปล่อยเพลงมาเนี่ยมันมี MV ด้วยเนาะทุกอย่างมันควบคุมได้ยากมากเลย เพราะว่าเพลงมันมีปัญหานิดนึงลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสเตอริโอมันไม่ออกลำโพงแบบสมมติมีลำโพง4ตัว มันออกแค่2ตัวมันไม่ได้ออก4ตัวทำให้เราอะต้องเก็บแล้วก็โพสต์ลงใหม่ ซึ่งแฟนๆเขาก็ปั่นวิวปั่นอะไรกันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเห็นว่าเราแบบเก็บไปแล้วก็ลงใหม่เขาก็แบบเหมือนไม่ค่อยโอเคกับสิ่งนี้เราถามว่าเราโอเคไหมเราก็ไม่โอเคหรอก แต่มันก็พอเราปล่อยไปแล้วอะเพลงเนี้ยมันต้องอยู่อีกนาน เพราะฉะนั้นแล้วอะเราก็อยากจะทำให้มันแบบเพอร์เฟกต์มากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งแบบหลายๆคนก็ยังไม่โอเคทำให้เรารู้สึกว่าเราก็แคร์ทุกคนที่ซัพพอร์ตเราเนาะทำให้ผมก็รู้สึกเศร้าแล้วก็แบบเฟลแล้วก็ไม่อยากลงเพลงเลย ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่มีเพลง ผมก็มีเพลงเดียว ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดทางด้านเทคนิคด้วยซ้ำเนาะ ใช่ครับใช่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ซึ่งไฟล์นั้นอ่ะ มันก็เป็นสเตอริโอเป็นเซอร์ราวอะไรเงี้ยซึ่งพอโพสต์ไปแล้วมันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร ก็จริงๆก็รู้สึกเศร้าแล้วก็แอบเฟลก็เลยไม่กล้าโพสต์เพลงอีกเลย ไม่ทำเพลงอีกเลยใช่จริงๆมีเพลงเยอะมาก แต่ว่าไม่กล้าที่จะปล่อยให้ทุกคนฟังเลยใช่คงคิดว่าให้ถึงวันหนึ่งที่ตัวเองแบบมีความพร้อมแล้วก็กล้ามากพอถึงจะทำสิ่งนั้นอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราเชื่อจริงๆว่าแฟนคลับรอแน่นอน ก็หวังว่าเขาจะยังรอกันอยู่นะใช่ครับ โอเค เมื่อกี้มีการพูดถึงซีรีส์มังกรกินใหญ่ไปแล้ว ครับ อยากจะพูดถึงเรื่องนี้หน่อย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการแบบแจ้งเกิดในด้านการแสดงของทั้งสองคนเลย ถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ นี่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบได้เล่นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้เลย ผมก็แล้วกัน ผมเป็นนักแสดงใหม่แล้วกลัวมาก อย่างแรกเลยกลัวไม่ได้รู้สึกดีใจมากนะ แต่ดีใจแหละ แต่อันแรกคือมันกลัวก่อนเลย คือไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็แบงค์เก่งอยู่แล้ว ทุกคนในเรื่องคือเก่งมากอยู่แล้ว ทีมงานโปรดักชันคือเขาแบบโปรเฟชชั่นอลมาก
กลายเป็นเรากดดันแทนว่าเอ้ยกลัวทำไม่ได้ อืม แล้วก็ยิ่งไพลอตออกมาก็ยังมีแบบมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอีก แล้วก็กลัวตอนที่แบงค์เฟลอ่ะผมถึงบอกว่าผมกลัว กลัวแบบทำออกมาได้ไม่ดีอะไรเงี้ย อืม ซึ่งก็พยายามแบบสุดๆเลยตอนนั้น มันก็เลยออกมาก็สำหรับผมก็ทำดีกว่านี้ แต่มันก็ในช่วงนั้นมันก็ดีมากๆแล้วสำหรับผม อืม ใช่ ถือเป็นประตูเปิดทางให้มีมอส เป็น วัน ประ นี้เล ตู ย ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยแหละ อืม ใช่ครับ แล้วแบงค์ล่ะครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกมาก ๆ เลยก็คือ อยากขอบคุณโอกาสที่ได้รับครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ได้รับโอกาสแบบบ่อยแล้วก็ง่าย ผมพยายามเยอะมากเพื่อที่จะได้มาอยู่จุดนี้ แล้วก็ อืม ผมรู้ว่ามีอีกหลาย ๆ คนที่อยากมาอยู่จุดนี้ ผมก็เลยมองว่าวันที่ผมได้รับโอกาสให้มาอยู่ในจุดเนี้ย ผมต้องทำให้มันคุ้มค่าแล้วทำให้รู้สึกมันเหมาะสมทำให้คนหลาย ๆ คนที่อยากมาอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าแกเหมาะสมนะ แก อืม สมควรที่จะได้รับแล้ว ผมอยากขอบคุณแบบโอกาสทุก ๆ โอกาสที่ผู้ใหญ่ทุกคนให้มา แล้วก็อยากขอบคุณคุณครูตั้งแต่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็แล้ว แต่มันทำให้เราแบบสะสมมาแล้วกลายมาเป็นเราทุกวันนี้อะครับ แล้วก็วันที่ EP 1 มันออนแอร์ทางช่องวัน 31อะไรเงี้ยน้ำตาไหลดีใจมากที่แบบว่าเฮ้ย มันได้เกิดขึ้นแล้วว่ามันมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกดีใจมาก เพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่เราเป็นเมนด้วยอะไรเงี้ย มันเฮ้ยขอบคุณมากๆ แบบไม่รู้จะพูดยังไงคือขอบคุณค่ายขอบคุณพี่โอบพี่เฟิร์สมากๆที่ให้โอกาสอะไรเงี้ยใช่ครับ อืม หลักๆ ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นไปที่ขอบคุณ เพราะว่าผมมองว่าโอกาสมันสำคัญกับทุกๆ คนมากๆ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไม่ได้รับโอกาส แต่เราเองควรจะต้องทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาส อืม แล้ววันหนึ่งที่โอกาสมันเข้าวิ่งเข้ามาแล้วอะเราต้องคว้ามันไว้ให้ได้ ถ้าวันนั้นเราไม่พร้อมเราก็จะรู้สึกเสียดาย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องทำตัวเองให้พร้อมสำหรับโอกาส พอมันมีมังกรใหญ่มา ผมแบบคว้ามันไว้เลย ใช่ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นในทุกวันนี้ครับ อืมก็แบบโอกาสมาก็ทำเต็มที่ เต็ม ทำตัว ที่ พร้อมเสมอเลย ซึ่งฟีดแบ็กเรื่องนี้ก็ดีมาก สำหรับผม พอซีรีส์ ครับ มากๆครับ ก็ อืม แฟนๆก็ชอบแล้วก็แบบ เหมือนทำให้เรามีคนเข้ามาซัพพอร์ตเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เราอยู่ในวงการต่อได้แล้วก็มีซีรีส์เรื่องใหม่เกิดขึ้นด้วยเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็แบบก็ต้องขอบคุณมังกรกินใหญ่แล้วก็ผู้จัดก็คือ Starter ใช้พี่โอพี่เฟิร์สนี่ครับ โอเค พูดถึงซีรีส์ไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงการเจอกันครั้งแรกของเราทั้งสองคนบ้าง โอ้ first impression ตอนแรกเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เลิศไม่เลิศ ครั้งแรกที่เจอคือเก๊กมาก อืม แล้วจำได้ว่าไปแถวม ไม่ได้ กรุงเทพ มันเขิน เขาเก๊กมากเขาแบบทำเป็นไม่คุยไม่พูดอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าอะไรทำไมถึงทำเป็นเก๊กขนาด เอา นี้ งี้ถ้าเราเจอคนคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วเขาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเขาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว พร้อมกับประธานบริษัท อืม พร้อมกับ AR และพนักงานอีกหลายคนมานั่งเปิ้ง เรานั่งอยู่คนเดียว ผมไปคนเดียว เอาไงดีอะเธอต้องพูดยังไงต่อ วันดีก่อนแล้วกัน ก็พยายามก้มมองแบบ ไม่มองใครเลย กลัวไปทำให้เขารู้สึกไม่ดี อืม เดี๋ยวเขาไม่รับเราเข้าบริษัทอะไรเงี้ยครับ อืม ก็ตอนนั้นอะเจอแบงก์ก่อนเลยแบงก์ก็ใส่แว่นแล้วก็พยายามมองเราตลอดเวลาแบบเช็ครายละเอียดเราแบบตลอด เช็ครายละเอียด ไม่ได้เช็คก็คือมองว่าแบบว่าอะไรนะยังไงนะอะไรยังไง เพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกัน ใช่ คือเช็คเราตลอดเวลายังไงเนี่ยอะไรยังไง ใช่ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกแบบพูดตามตรงตอนนั้นนะอึดอัดเบาๆแบบ อืม เฮ้ยเป็นดังอยู่แล้วจะมาดังมองทำไม แล้วเราเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยจะมามองทำไมเนี่ยทำให้เราแบบอึดอัดแล้วก็ต้องนิ่งไว้ขรึมไว้แบบนิ่งไว้นิ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่รู้สึกว่าเราตื่นเต้นนะ อืม มันคือเขาเรียกว่าจิตวิทยาเล็กๆ ซึ่งไม่มีหรอกแต่คิดไปเอง ใช่ มันทำให้เรารู้สึกดูคูลหรือเปล่าแต่ผิด ดูเก๊ก จะบ้า แล้วเราล่ะมี first impression กับแบงค์ยังไง ก็อย่างที่บอกครับเขาน่ากลัวนิดนึง แบบ พูดให้มันดีๆพูดให้มันดีๆนี่มันจะอยู่ไปตลอดไปนะ อันเนี้ย เขาดูเป็นคนดุดูเป็นคนแบบ อืม ดูเป็นคนจริงจังเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยจริงๆผมก็แอบกลัวเขานิดนึง อืม ใช่ ถ้าเขาเป็นพนักงานในบริษัทเนี่ยหนึ่งเลยเขาไม่ใช่บอสแน่ๆเพราะบอสเขาจะนั่งนิ่งๆเขาดูเป็นผู้จัดการตัวแรงที่แบบ เป็นผู้จัดการตัวแรงด้วย ผู้จัดการตัวแรงด้วยเขาแบบดูเป็นคนดุๆนิดนึง อยากรู้จะไปจบที่ตรงไหนอ่ะ ใช่ก็กลัวแค่นี้แหละครับ นี่จบที่กลัว กลัว อืม แล้วมันมาจูนกันติดตอนไหนครับตอนนั้น ตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกัน ใช่ ทำ เริ่ม มอง ได้คุย เดียว กันตอนเริ่มได้คุยกันมากกว่า ก็ผม ใช่ ก็เริ่มกลัวเขาน้อยลงรีแลกซ์มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับเขาเป็นคนมาชวนเราคุย
แบบทำให้เราแบบไม่เกรงทำให้เราอยู่กับแบบคนรอบข้างได้ เพราะตอนนั้นผมก็เริ่มเข้าไปในค่ายแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ในค่ายนะตอนนั้นเขาให้ผมต้องไปเพิ่มน้ำหนักแบบพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าเหมาะสมหรือเปล่าในการเข้าไปอยู่ในค่ายอะไรเงี้ยซึ่งคนที่หาผมมาคือเขานี่แหละ ก็คือเป็นการไปเที่ยวด้วยกันก็เลยทำให้แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้น เพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เราจะแบบสนิทกับใครสักคนอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราถามพี่ชอบสีอะไรแล้วพี่ตอบว่าอ้าวพี่ชอบสีเหลือง แป๊บนึง พรุ่งนี้ ลืม ผม ละ อาจจะลืมก็ได้ ใช่ แต่ถ้าเราได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอยู่ดีๆก็เขาใช้สิ่งนี้บ่อยๆ หรืออยู่ดีเขาพูดขึ้นมา มันจะทำให้ความทรงจำเนี้ยมันจำได้แม่นยำมากกว่า แล้วก็เราไปเที่ยวด้วยกันมาสนิทกันตรงที่เราไปเที่ยวทุกที่เนี่ยจะมีอุปสรรคตลอด อืม สมมุติว่าผมขับรถไป4 ชั่วโมงไปถึงเนี่ย ยางแตก ที่พักจะปิดยางแตกรถน้ำมันหมด อืม ฝนตกเต็นท์ระเบิดบ้างอะไรบ้าง คือค่อนข้างเจออุปสรรคเยอะ เราก็จะต้องแก้ไขกันไปตลอด มันเลยทำให้เรายิ่งสนิทกัน และเราก็จะได้เห็นมุมมองในการแก้ปัญหาของเขาและเราด้วย มันทำให้เราแบบจูนกันง่ายขึ้น ไม่รวม ด้ว เรื่ ย อง ครับ ตีกันนะฮะ ตีกันก็มีผล แบบมันทำให้เรารู้ว่าโอเค เขาไม่ชอบสิ่งนี้นะ เราไม่ชอบสิ่งนี้แล้วก็ ทำไหม คุยกัน ก็ทำอยู่ตลอด แต่เป็นเรื่องใหม่ๆที่ทำให้ไม่ชอบไง ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทั้งสองคนก็เหมือนเป็นพาร์ทเนอร์ทำงานด้วยกันมาตลอด ใช่ครับ ไหม ใช่ครับ รู้สึกยังไงที่เป็นพาร์ทเนอร์ของกันและกัน เอาดีหรือไม่ดี เอาดีก่อนละกัน เอาดีโอเค อืม ผมรู้สึกโชคดี ก็ดี ที่เขามาเป็นพาร์ทเนอร์ เพราะผมรู้สึกว่า คนเราจะเดินไปหาความฝันเนี่ย ถ้าเราไปคนเดียวมันก็ไปได้ แต่มันอาจจะเหนื่อย แล้วมันอาจจะนานหน่อย แต่ถ้าเรามีคนคอยซัพพอร์ตมีเขาคอยเดินไปข้างๆ เราจับมือไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เราจะสามารถผ่านไปได้ แล้วเราก็จะถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นด้วย ผมต้องยอมรับหนึ่งว่า หลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งใหม่ ถ้าเราแบบท้ออะไรเงี้ย และอีกคนก็ท้อ มันก็จบอะไรเงี้ย แต่พอเราท้อแล้วอีกคนก็สู้ ให้กำลังใจกันไปกันมา มันเลยทำให้ทุกๆอุปสรรคมันเป็นเรื่องสนุกสำหรับเรา รู้สึกโชคดีนะครับถ้าจริงๆถ้าไม่มีแบงก์ก็คงไม่มีผมหรอก เพราะว่าทุกๆอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่าแบงก์คือเป็นจุดเริ่มต้นใช่ครับ แล้วก็ผมก็คงไม่เก่งขนาดนี้หรอกไม่ใช่ไม่เก่งขนาดนี้ คงไม่ได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน เพราะว่าเขาเป็นคนที่คอยสอนแล้วก็คอยบอกว่าสิ่งไหนที่เราต้องทำเราต้องพัฒนาบ้างแล้วเขาก็เป็นกระจกให้ผมด้วยว่าแกทำสิ่งนี้ยังไม่ดีนะยังไม่เวิร์กอย่างเช่นแบบเรามาสัมภาษณ์วันเนี้ยเรากลับไปเนี่ยเราต้องมาคุยกันแล้วว่า อะไรที่ดีบ้างอะไรที่ไม่ดีบ้าง ครั้งต่อไปเราจะทำไหมหรือไม่ทำอะไรเงี้ยทุกครั้งเราจะต้องดีขึ้นเสมอในการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงาน ใช่ ดีจังเลยมีการรีเฟกกันและกันทุกครั้งที่ ใช่ครั ทำ บ งานเสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ ค ครั รับ บ อาจจะมีพูดเบาบ้างแรงบ้าง ใช่ใช่ อยากรู้ว่าเรื่องที่พูดกันแรงๆเนี่ย ก็ทุ คือก เรื่องอะไรส่วนมาก ตอนนี้ คือส่วนใหญ่เราต้องให้อีกคนหนึ่งบอกเนาะว่า ใช่ เรา เป็นแบบไหน พลาดยังไง อืม หรือว่ามีข้อด้อยหรือว่าควรจะต้องพัฒนาอะไร ถ้าเรามองตัวเองบางทีมองไม่ออก อืม ต้องให้คนอื่นมอง อืม แล้วบางครั้งไม่ได้อยากฟังเข้าใจความหมายไหมครับ เราก็อาจจะมีการตีกันแต่การตีกันมันส่งผลดีนะสำหรับผมอะมันทำให้เรารู้ว่าโอเคเราพูดได้ถึงจุดไหน เราเตือนกันได้ถึงจุดไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมาเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกๆ first impression ของทุกคนสำคัญมาก ผมพยายามทำให้ในวงการบันเทิงที่เป็น first impression อะดีที่สุด เพราะเราอยู่วงการมาก่อนเรารู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดี มันก็จะมีมุมแบดในวงการบันเทิงบ้าง มีมุมกู๊ดบ้าง เราไม่อยากให้เขาเจอมุมแบดเลย แล้วก็พยายามจะสอนเขาอะไรเงี้ยหรือว่าทำให้มันเกิดเรื่องที่ดี แต่พอวันที่มันเจอมุมแบดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ผมก็จะดิ่งเลย ใช่ เพราะว่าผมไม่มีภูมิคุ้มกันมาก่อน อืม พักหลังๆเขาก็เลยปล่อยให้ผมเจอเอง ใช่ เจอ คือ ดิ่งดาว คือ เอง เริ่มแบบเรียนรู้กันว่าเฮ้ยบางครั้งเขาต้องไปเจออุปสรรคบ้าง ใช่ ให้เขาได้แก้ไขหรือว่าได้ผ่านมันไปบ้างพอมันเกิดสิ่งนั้นมันกลายเป็นว่า เชี่ยวเลยตอนนี้ เขาเก่งขึ้นแบบ อ่า ก้าวกระโดดเลยเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วกันว่าจริง ๆ แล้ว ก็ปล่อยให้แบบเขาไปเจอเอง เนอะ บ้าง ใช่ มีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นแบบเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก ปรับตัวเข้าหากันตลอดอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องแบบจุกจิกแต่มันส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องน่าโมโหครับ อย่างเช่นแบบ ผมบอกว่าผมอยากกินข้าวเขาจะพูดว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว มันจะเป็นเรื่องอะไรแบบ เอา เนี้ งี้ ยมันไม่ใช่เรื่องแบบให ต้อง ญ่ ฟัง โต ความ อะ สองฝ่าย เธอฟังกันซะก่อน เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลย สมมติว่า วันนี้แบบไม่อยากไปแบบไกลๆวันนี้ไปไกลดีกว่า นี่ อืม เขาจะเป็นสไตล์ คือเขาชอบแบบแกล้งแล้วก็ชอบทำให้เราหงุดหงิดแล้วโมโห แล้วเราเขาก็ชอบแบบเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมอะเป็นคนขี้วีนนะ คือถ้าเขาไม่ทำสิ่งนี้เราก็ไม่วีนป้าถูกปะแต่ว่าเขาชอบทำแบบนี้ อ่ะโอเค ผมชอบทำให้เขาวีน มันมีต้นเหตุ อืม ตื่นมาแล้ว
แบบไปทางซ้าย ซึ่งขับรถไปเนี่ย3 ชั่วโมงละหลับเป็นตายเลยตื่นขึ้นมาหิวข้าวเลี้ยวซ้ายแล้ว เธอ ทำยังไง เล่าเกิน ยังไงจริงไหมจริง เล่าเกิน แบบว่าเป็นฟิลเหมือนใส่เสื้อตัวเนี้ยซ้ำมา3 รอบแล้ว เอาไปซัก ผมก็เอาไปซักให้ เสื้ออยู่ไหนทำไมเอาไปเอา เป็นมุมที่ผิดมาก ไม่จริง อันนี้ต้องบอกแฟนคลับว่า ฟังความสองฝ่าย ไม่ ให้ใช้ จริง วิจารณญาณ เอ เอ อง จะชอบดัดเขาเรียกว่า ดัดนิสัยทุกอย่างที่นางเป็น ซึ่งทุกวันเนี้ยดีขึ้น คือเอาง่ายๆเขาชอบเป็นผู้นำแล้วคือเขาจะต้องเป็นคนนำถ้าเราพูดเนี่ย ไม่ได้แล้วผิดเราต้องไปอีกเวนึง เหมือนเรา อยากจะเป็นผู้นำ เหมือน ด้วย เรารู้ความ แกต้อง จริง ยอมรับก่อนอยากเป็นผู้นำด้วย เธอก็อยากเป็น ยอมรับมาก่อน ไม่ ต้องยอมรับเร็ว ไม่ยอมรับจบ ไม่งั้นฉันไม่พูดต่อละ ดี อย่าเพิ่งติดกัน ติดกัน เนี่ย ละ อันนี้คือเป็นการแสดงตัวอย่างให้แฟนคลับดูว่า ไม่ ถ้าทะเลาะกันเป็นแบบ อัน นี้ นี้ทะเลาะกัน จริง จริง ทะเลาะกันจริง เรื่องมันจะประมาณนี้แหละจะตีเล็กๆ ใช่แต่ว่าไม่มีเรื่องใหญ่ ไม่ เลย เรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเล็กมากแต่ว่าโอ้โห แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันจะนำไปสู่การทะเลาะเรื่องใหญ่เนี่ยเราจะเบรกเลย ผมจะหยุดเลย ผมจะไม่พูดเลย อืม ผมจะเงียบทำไมถ้าสมมุติว่าผมเป็นเรื่องคนเริ่มอ่ะ ผมจะรู้ตัว ก็จะเบรกแล้วก็จะไปพูดกับเขาเอง ซึ่งถ้าเขาผิด ผมก็จะหยุดทุกอย่างทำให้เขารู้ว่าอยู่ผิดนะ อืม ใช่ทำให้เหมือนเราสองคนเนี่ยรู้ลิมิตว่าไปได้แค่ไหน ถ้าเกินเนี้ยมันจะไม่ได้แล้วนะ ต้องยอมรับนะว่า ถ้าเกินนี้ไปมันจะกลับมาไม่ได้แล้ว มันจะพังไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่กล้า แต่ไม่เชื่อหรอก ข้าม ไม่เชื่อหรอกทะเลาะกันแค่ไหนก็กลับมาดีกัน แต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากคือมันจะต้องมีคนที่คอยเบรกกัน คอมเมน ย่าง ต์ นี้ก็ดีแล้ว คอมเมนต์ แกก็เมตร ฉันต้องไปหัวข้ออื่นแล้วล่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะตีกันมากกว่านี้ โอเค ถามคำถามนี้เลยละกัน ถ้าวันหนึ่งมอสตื่นมาแล้วไม่มีแบงค์ตื่นมาแล้วไม่มีมอสเป็นพาร์ทเนอร์แบบเนี้ย เราคิดว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงตอนนี้ ผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้าผมไม่ได้มีเขาเป็นพาร์ทเนอร์ในการแบบเล่นซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นยังไงเนาะตอนนั้นผมคงจะทำได้ไหมทำได้ แต่ก็คงจะไม่ได้มีความสุขมากหรือแบบไม่ได้ไปในเป้าหมายที่ตัวเองคิดไว้เลยครับเพราะว่าเป้าหมายที่ผมตั้งไว้คือยังมีเขาอยู่ อืม ใช่ เราอยู่ในเป้าหมายของเขาด้วยนะ แล้วเราล่ะครับ เป็นไงบ้าง ผมก็มองว่าน่าจะไม่มีวันนั้นหรอกมั้งเพราะว่าต่อให้เราไม่ได้เป็น แกจะ พาร์ทเนอร์กันอ่ะ เราก็ยังทำงานร่วมกันได้ อืม ต่อให้เราไม่ได้เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกัน เราก็ยังซัพพอร์ตกันได้ ไม่ได้หมายความว่ามอสไปเล่นโปรเจกต์อื่นที่ไม่มีเราแล้ว มันต้องไม่มีเราไปเลย มันก็สามารถมีเราในพาร์ทอื่นๆได้ เราก็สามารถซัพพอร์ตกันได้ เพราะผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราสามารถซัพพอร์ตกันได้ตลอด ต่อให้ตราบที่เรายังมีลมหายใจเราก็ซัพพอร์ตกันตลอดอยู่แล้วครับ จริงๆ เราเคยคุยกันแล้วเนาะว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ได้เล่นกับแกจะรู้สึกไงก็ไม่รู้สึกไง ฉันก็จะไปนอนรอ อยู่ในกอง เอาเป็นสนามไปนอนรอ อืม แกก็ไปเล่นดิ ก็คือยังจะซัพพอร์ตกันและกัน ก็ยังจะซัพพอร์ต ไปเรื่อย ใช่ ๆอืม น่ารักมากเลยอะ แบบแกเล่นเหรอโอเคฉันไปด้วย แต่ว่ายังไม่นอนรอ แกไปอยู่ดี อืม อะไรอย่างเงี้ย มาพูดถึงแฟนคลับของทั้งสองคนกันบ้าง ครับ เพราะว่าทั้งสองคนมีแฟนคลับทั้งชาวไทยเนาะแล้วก็ชาวต่างชาติเลย แล้วก็มีจัดแฟนมีตที่ต่างประเทศด้วย ครับ อยากให้เล่าความน่ารักของแฟนๆมอสแบงค์หน่อย เป็นยังไง โอ้ บ้าง จริง ๆ มันมีเยอะ จ มาก ริงๆอะเราจะมีความแบบประทับใจแฟนๆ อยู่เสมอ เขาชอบหาวาวแฟกมาให้เราตลอด อืม ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกไปการเป็นศิลปินเนี่ย สิ่งที่เขามาซัพพอร์ตเลยคือเขาอยากให้เราแบบเห็นเราเติบโตในวงการ อยากเห็นเราโดดเด่น อยากเห็นเราแบบประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่ทำคู่ไปกับซัพพอร์ตเราอ่ะคือทำให้เราตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาเตรียมมาหรือหามาให้เราเสมออ ม ทุกที่เลยสำหรับผมนะ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ แบงค์คำถามนี้ฉันตอบยังไงดีวะเพราะฉันก็ว้าวแฟกทุกอันนะแล้วก็ตื่นเต้นทุกอันอะไรเงี้ย คือผมมองว่าแฟนคลับแบบเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอ่ะได้เดินต่อ เพราะว่าพี่เข้าใจไหมว่า ผมมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดง อืม ตอนนี้คนที่ซัพพอร์ตผมคือตัวผมเองและ อืม ครอบครัว ตอนนี้มีค่าย ตอนนี้มีมอส ตอนนี้มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม ตอนนี้มีแฟนคลับแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน แฟนๆเขามาซัพพอร์ตเราทั้งที่เขาไม่ได้อะไรเลย อืม เขาวิ่งตามเรามาอีเวนต์หรือว่ามาไกลมากเพื่อจะมาเจอแค่ไม่กี่วินาที เขาแทบไม่ได้อะไรเลยจากเราอะไรเงี้ย ผมก็เลยมองว่าเขาเหมือนซัพพอร์ตเราด้วยใจจริงๆอะไรเงี้ย และหนำซ้ำไปอีกคือ
แฟนคลับบางคนไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราพูดภาษาอะไรในซีรีส์เราก็พูดแต่ภาษาไทย โดยเฉพาะอินเตอร์แฟนเขาก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเข้าใจเราในตัวตนของเราในซีรีส์ของเราในทุกๆโปรเจกต์ที่เราได้รับอย่างเงี้ยผมรู้สึกประทับใจมากว่าเฮ้ยเรามีคนซัพพอร์ตและมีคนรักเราเยอะขนาดนี้ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากแล้วเราเวลาเราไปแฟนมีตติ้งต่างประเทศเนี่ยเราก็จะได้เห็น culture ต่างๆ อยากจะบอกว่ามันเป็นเพราะแฟนๆด้วยที่ทำให้เราได้มายืนในตรงนี้ได้มานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วก็ ได้ไปต่อเรื่อยๆในวงการ ได้มีโอกาสใหม่ๆ ได้ไปเรียนรู้โลกใบนี้ว่ามันมีอะไรที่หลากหลายมากอะไรเงี้ยเขาสอนเราเสมออะไรเงี้ยเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเราไม่ได้มีสุขอย่างเดียว เรามีทุกข์ร่วมกันด้วย เราก็ผ่านมาด้วยกันเรารู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวที่มีความสุขจังแล้วก็ยังอยากให้เขาอยู่กับเราไปแบบนี้ สิ่งที่ผมจะทำได้แล้วก็อยากจะทำให้เขามาโดยตลอดก็คือ เราต้องพัฒนาตัวเองให้เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่เป็นแฟนคลับมอสแบงค์แบบ เวลามีใครถามว่าเฮ้ยยูเป็นแฟนคลับใครฉันเป็นแฟนคลับมอสแบงค์เขาพูดได้เต็มปากเลยโดยไม่อายเลยว่าเขาเป็นแฟนคลับเราอยากทำให้เขาแบบแบบมีความสุขที่สุดแล้วก็แบบภูมิใจในตัวเราในทุกๆโปรเจกต์ที่เราได้รับอะไรเงี้ย หลักๆเลยคือ ผมก็ประทับใจในสิ่งที่เขาซัพพอร์ตเราทุกๆอย่างแล้วก็ยังอยู่กับเรามาเรื่อยๆตลอดระยะเวลาแบบ 3-4 ปีที่ผ่านมาใช่ครับ คนเดิมๆแล้วก็คนใหม่ๆก็เข้ามาเรื่อยๆก็ยังอยู่ทำให้ผมรู้สึกว่าครอบครัวของเรามันอบอุ่นอะไรเงี้ยผมก็ยังประทับใจสิ่งนั้นหลักๆแล้วกันครับ เพราะว่าแบบสิ่งโดดๆอะไรเงี้ยผมเลือกไม่ได้จริงๆมันเยอะมากๆใช่ครับ เข้าใจเลยครับ โอเค ถ้าสมมติว่ามีแฟนๆหรือใครก็ตามที่ดูเราอยู่ตอนนี้ครับ แล้วเขามีเราเป็นแรงบันดาลใจ เราอยากบอกอะไรกับเขาบ้างครับ คือมีเรื่องหนึ่งผมอยากพูดมากผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งแพชชั่นที่ทำให้ผมอะรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากๆก็คือในวงการ BL อะครับในเริ่มแรกไม่มีลูกครึ่งที่หน้าฝรั่งชัดขนาดนี้ แล้วก็ทุกๆคนที่หน้าเป็นฝรั่งจ๋าแบบเนี้ยจะถูกปฏิเสธในการเล่น BL เพราะว่ารู้สึกว่าไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยเยอะมากๆที่เขาต้องการอยากจะมาเป็นนักแสดง วันที่เราทำสำเร็จในมังกรกินใหญ่ครับ มีข้อความหนึ่งเด้งมาที่เป็นเพื่อนผม เขาก็บอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่ยูเป็นใบเบิกทางให้กับเรา เราไปแคสติ้งมาแล้วเราก็จากที่เขาไม่สนใจเราเลย ไม่ชอบหน้าเราเลย ตอนนี้เขาชอบหน้าเรามาก เพราะว่าเขาบอกว่าเรายังสามารถทำได้เลยแปลว่าเขาก็ทำได้มาทำให้หลาย ๆ ค่ายเปิดใจกับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลาย ๆ คนผมเลยมองว่า ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเราอย่าไปมองว่าเกิดมายังไงหรือว่าเรามีลักษณะแบบไหนให้เราเขาเรียกว่ามั่นใจกับความฝันของเราก็ทำมันไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าสักวันโอกาสจะวิ่งหาเรา อย่าทำตัวเองให้ไม่พร้อม จงทำตัวเองให้พร้อมในทุกๆวัน ผมเชื่อว่าสักวันมันจะเป็นวันของเราแน่นอน ไม่แก่เกินเรียนขยันฝึกฝนไว้ทุกๆวัน แล้วก็สู้ๆนะครับ ขอบคุณบ่อยๆมากๆแล้วที่ยังสปอร์ตแล้วก็ที่มารักเราตรงนี้เนาะแต่ก็งั้นวันนี้บอกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คืออยากจะให้ทุกคนทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุข แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน อยากให้ทุกคนโฟกัสตัวเองมากๆนอกจากโฟกัสเราแล้วก็อยากให้ทุกคนโฟกัสตัวเองโฟกัสคนรอบข้างแล้วก็อยากให้ทุกคนทำในสิ่งที่สบายใจแต่ก็อย่าลืมที่จะรักพวกเราด้วย ก็อยู่กันไปนานๆ ก็เจอกันใหม่ในอีเวนต์ต่อไปแล้วก็ทุกๆที่ที่เราไปก็อยากจะให้มีทุกคนอยู่ด้วย ขอบคุณมากๆที่ซัพพอร์ตแล้วก็รักเราครับ แฟนๆเราเขาเรียกว่าหักโหมมากในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะแบบปั่นเทรนด์หรืออะไรก็แล้ว แต่เขานอนดึกมาก แล้วก็อีเวนต์เนี่ยพอเรามีบ่อยบางครั้งเราก็รู้สึกเกรงใจว่าเขาจะต้องมาหาเราทุกๆครั้งอะไรเงี้ยบางครั้งผมก็รู้สึกว่าอุ๊ยเหนื่อยหรือเปล่า มาอยู่ตรงเนี้ยมันมีความสุขจริง ๆ ใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาหาเรา อยากขอบคุณทุกแฟนคลับทุกคนเลยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเราแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พัก แล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ แล้วก็หวังว่าพวกเราจะยังเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขามีความสุขได้อยู่นะครับ แล้วก็สัญญาว่าก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆทำให้เขาภูมิใจแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษนะครับ โอเค น่ารักมากเลย เราเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะได้แบบรับกำลังใจไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้าย อนาคตในวงการบันเทิงของมอสแบงค์เรามองภาพเราเป็นยังไงบ้างครับ รวยเลยรวยมาก เพราะว่าอนาคตในวงการบันเทิงผมอยากเป็นคนที่สามารถเล่นได้ทุกบทบาท สามารถทำให้คนเชื่อได้ว่านี่คือนักแสดงแล้วก็อยากได้รับรางวัลที่การันตีถึงความสามารถของเรา อยากอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่ามันทำให้เรามีความสุข และที่ผมพูดอยู่นะตอนเนี้ยมันคือแพชชั่นในวันนี้ใช่ไหมครับถ้า
การที่มีแพชชั่นนี้มันทำให้ผมทุกข์สักวันหนึ่งผมก็จะเลือกเปลี่ยน เพราะผมเชื่อว่าผมอยากอยู่ในวงการบันเทิงแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบ stable และมีความสุข แล้วก็มีแฟนคลับมาเป็นกำลังใจแบบนี้ มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆผมมองเห็นตัวเองว่าแบบเราครอบครัวเราใหญ่ขึ้น แต่วันนั้นเราก็ยังมีมอสอยู่ เนี่ยอนาคตนะครับ จริงๆผมอยากเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ อยากแบบอยากเก่งมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากมากๆ คืออยากรวย อยากรวยแล้วก็เอาเงินมาปนเปลตัวเอ โอ้ ง โหทุกวันนี้ก็รวยจะแย่ โอ้โห รวยคือกี่บาท 1,000 ล้าน 1,000 ล้านต่อเดือน โอเคอ่ะสุดท้ายฝากผลงานของมอสแบงค์กับแฟนๆหน่อยครับ ได้เลยครับ ก็จริงๆ ผมจะมีภาพยนตร์เร็วๆนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าตาโขนนะครับ ก็จะได้ดูกันที่โรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ แล้วก็มีซีรีส์ร่วมกันชื่อเรื่องว่า Be My My Soulmate Soulmate ร่วมหอลงๆนะครับ ก็กำลังจะปล่อยไพลอตให้ดูเร็วๆนี้แล้วใช่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็เรื่องที่ผ่านมาชื่อเรื่องว่ามังกรกินใหญ่ แล้วก็เพียงชลาลัยนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมอสแล้วก็แบงค์มากๆ ขอบคุณมากๆ คุยสนุก ครับ มากแบบชั่วโมงกว่านี่คือแบบไม่อ่อมเลย คุยกันนานเหมือนกัน จ เนอะ ริงๆ คุยสนุกมากๆนะครับแล้วเราก็เชื่อมากว่าเรื่องราวของทั้งสองคนเนี่ยจะส่งสารเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมรายการนี้ได้แน่นอน ได้ ดีมากเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมอสแบงค์มากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายเลยนะ บ๊ายบาย ครับ